การปฏิบัติตนเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย การช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดเหตุร้าย สัญญาณเตือนภัยคือเสียงเตือนให้เรารู้ว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้น จะมักติดไว้ในอาคารเพื่อแจ้งเตือนเวลามีเหตุฉุกเฉินค่ะเด็กๆการปฏิบัติตนเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยได้ยินเสียงสิ่งแรกที่ต้องทำคือเด็กๆต้องรีบออกจากตัวอาคารมาอยู่ในที่โล่งแจ้งและใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ก้มตัวต่ำลงวิ่งเป็นแถวมารวมตัวตรงจุดนัดพบนะคะทำแบบนี้เด็กๆก็จะปลอดภัยค่ะ